but you know what I forgive you I forgive you อีดอกทองแรงอ่ะ สวัสดีค่ะเบียร์ค่ะ ตูนจ้าร ถถังจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tab Recap ก็ผ่านไปแล้วกับ EP ที่ 1 ของ Canada's Drag Race ซึ่งควีนคนแรกที่ซาเช่เอาเวไปก็คือ Juice Box ไปคัน ซึ่งนางก็ หลุด ทิ้ ไป ง กับตำนาน ฝากรอยตำนานเอาไว้ มากมาย เต็มไปหมดเลย เช่น หรือจะเป็น แล้วก็ EP นี้จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ I thought it was gonna be me. You think you should have won the whole design challenge? มันน่ายอดมันบอกว่า ก็คิดว่าฉันจะชนะ ในชาเลนจ์นี้ แล้วก็สอดผม ซึ่งก็มัน ดอกท น่า อง ยอด มินิชาเลนจ์ของวันนี้นะคะก็คือการให้เอาทุกคนออกมาเต้นบัลเล่ต์ในคอนเซปต์นัด smacker ซึ่งก็จะเป็นตอนแรกก็เป็นแบบว่าใสๆเต้นบัลเล่ต์กันไป สักพักก็จะมีเพลงเป็นนัด smacker เข้ามา ก็คือทุกคนก็จะเปลี่ยนจาก เริ่ม บัล ปล่อย เล่ต์ ของ กลายเป็นคนที่ชนะในชาเลนจ์นี้ก็คือโบอากับอนาสตาเซียอนาโคเวนั่นเอง โอเคสำหรับ Maxi Challenge ของ EP นี้ก็คือ Role Play Character ซึ่งบทก็คือมาจากโมเมนต์ในประวัติศาสตร์ของแคนาดาที่เอามาทวิสต์ให้มันเป็นดราก ซึ่งมันก็จะมีผู้ชนะ 2 คนใช่ไหมจากมินิชาเลนจ์มีโบอากับอนาสตาเซีย Anastasia ทีมแรกนะคะทีมกับโบอาก็จะเป็นเรื่องราวของ The Muffraget ก็คือพวก drag queen เนาะที่จะไปขอสิทธิ์ในการให้ตัวเองได้เลือกตั้ง ท้ายที่สุดก็จะรู้ว่าอีกคนที่เป็น3เนี่ย ก็เป็น drag queen เหมือนกัน ว้าวคิดเห็นยังไงกันบ้างในการแสดงของแต่ละคนนะคะถามก่อนเลย ของถังก็ อันนี้แอบผิดหวังกับจิมโบนิดนึง ตรงที่ว่าใช้อินเนอร์ง่ายไปนิดนึงเนาะตอนที่แบบ ถ้าจะเล่นเป็น2คาแรคเตอร์ที่เห็นว่ามันแตกต่างกันตอนเป็นจัดน่าจะแบบดุกว่านี้เข้มกว่านี้ให้ความแบบหนักแน่นกว่านี้ แต่กลายเป็นจัดก็นุ่มนิ่ม แล้วพอเปิดมามันดันไม่แบบ มันดันไม่เซอร์ไพรส์อ่ะมันดูแฟลตไปมันดูแบนไป แต่คนที่แบบประหลาดใจคือใครกับเล่นได้โอเคอะแค่โอเคแล้วกัน สมบทบาท สมบทบาทเล่นได้สมบทบาทเนาะแต่คนที่ outstanding ที่สุดก็คือพรียังกาดีมากแบบดีก็อีกสองคนก็เป็นตัวตัวยุคตัวยงตัวชงตัวผง กลายเป็นคนที่ดับที่สุดคือโบอาหัวหน้าทีมคือเรารู้สึกว่าโบอามาแบบมีความคิดในหัวว่าตรงนี้ต้องทำอย่างนี้นะ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่โฟล์ไม่ลื่นไหลเลยก็เลยดูเหมือนแบบคือแต่เสียงกับ acting ออกมามันได้เว้ยแต่ว่ามันดูมีจังหวะจะโพนอะไรของมันเกินไปนิดนึงเขาเรียกว่ามันถ้าในศัพท์ละครก็คือเล่นแบบ predictable คือเล่นแบบรู้อนาคตแล้วอะว่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นอันนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอันนี้อะไรเงี้ยไม่อยู่กับสถานการณ์อะแล้วคือการเล่นใหญ่มันไม่ใช่ต้องตะโกนตลอดเวลามันมีมิติของมันก็เลยคือสการ์เล็ตกับเอลน่ามาทำไมวะก็นั่นแหละตัวชงตัวผงตัวยุตัวเย่ คืออันนี้ไม่โทษ2 คนนี้เลยนะไม่โทษ2 คนนี้เลยแต่คือบทที่ให้มามันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะก็ต้องโทษคนเขียนบทอ่ะเราว่าสคริปต์ตรงนี้ไม่โอเคอ่ะไม่ได้โทษสร้าง2 คนนะแต่สคริปต์ไม่โอเคคายก็เหมือนกันให้คายพูดแค่ท่อนเดียวในขณะที่เพียงก้าได้พูดเต็มไปหมดเลยอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่กับสคริปต์ตรงนี้แต่ที่เราเห็นตอนที่เขาเวิร์กกันในห้องอัดดูเหมือนมันมีท่อนมีประโยคอะไรที่มันมากกว่านี้แต่ว่ามันอาจจะไม่เวิร์กไม่ตัดมาซึ่งก็อาจจะมองได้ว่าไอโรน่าคายอะไรพวกนี้ช่วงที่ตอนแสดงอาจจะมันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องตัดทีมก็ได้เหมือนกันแบบมันใช้ได้แค่ตรงนี้เท่านี้อะไรเงี้ยสำหรับทีมของอนาสตาเซียนะคะก็คือเป็นคอนเซปต์แบบการแพทย์นิดนึงเป็นหมอที่รักษาโรคเกี่ยวกับ drag queen ก็จะมีเคียร่าเป็นตัวเหมือนเป็นตัวนำเลยเนาะที่บอกว่าเป็นดาราดังแม็กกี้ชัตวูดซึ่งเป็นโรคเบิร์นทักโรคชัมแบลมส์นะฮะก็คือแบบจะทำท่านี้จะทำท่าชัมแบลมก็ทำไม่ได้อ่ะก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลเรารู้สึกว่าเคียร่าโดดเด่นมากนะในชาเลนจ์เนี่ยแบบโอ้โหมันนางแบบ
อัพเลเวลขึ้นมาเลยอ่ะจากซีซั่นจากตอนที่แล้วแล้วก็ตัวละครอื่นเนี่ยตัวที่เรารู้สึกว่าหายไปเลยคือไทโนมีแบงค์หายไปเลยดูนางแบบมีความกังวลมีความเกรงอ่ะอาจจะเพราะอยู่กับเลมอนด้วยเลมอนเล่นใหญ่มากแบบมากถึงนางเล่นข้างหลังนางไม่เคยทำให้ตัวเองหายไปจากซีนเลยในขณะที่ไทโนมีนี่คือแบบเหมือนรอบทพูดตัวเองเดียวระหว่างนั้นคือแบบช่วงที่มีบทพูดก็คือนิ่งไปเลยไทโนมินาง acting มาแบบdirection ที่นางเลือกอะมันโอเคนะเป็นแบบป้าแก่ๆที่พึมพำกับตัวเองอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่านางยังไปไม่ถึงยังไปไม่สุดพอแล้วก็ลิต้าคือแบบตีตบกันมาแบบสูสีมากซึ่งกลายเป็นแบบดีมากแล้วทีมนี้กลายเป็นแบบทุกอย่างโฟลว์ใช่เราเห็นเกือบทุกตัวไม่แทบไม่มีใครหักกลืนมากับฉากเลยใช่แล้วประเด็นที่น่าสนใจก็คือบทของอันเนี้ยเขียนดีกับเป็นบทที่แบบล้อเลียนควีนคนอื่นแอนไออุ๊My face look like Trixie Mattel have sex with Picasso ก็แบบบทดีอ่ะใช่เราว่าบทอันนี้มันดีมันรีเลทง่ายกว่ามันเข้าใจได้แล้วก็ตัวละครทุกตัวเนาะมันโดดเด่นหมดเลยอ่ะไม่ได้มีใครที่แบบว่ามันจำเป็นต้องมีอ่ะมันแอบลำเอียงหรือเปล่าเนี่ยเราไม่มั่นใจเหมือนกันนะหรือว่าการแสดงอาจจะออกมาดีกว่าก็ได้เพราะเด็กการละครค่อนข้างเยอะทั้งเลมอนก็นิวยอร์กควีนอะเนาะดราม่าลิต้าก็เป็นดูออกเลยว่าแสดงเก่งใช่ไหมแล้วก็เคียร่าเงี้ยก็แสดงเก่งเนี่ยคือมันจาก5คนน่ะมี3คนที่แบบแสดงเก่งอ่ะมันก็เลยอาจจะดูโฟลว์กว่าอีกทีมนึงหรือเปล่าได้เปรียบไปแล้วไง energy โดยรวมพอมันดีอ่ะเนาะเวลารับส่งอะไรมันก็จะแบบบทกลมใช่แต่แอบเสียดายนะตาเซียคือบทเป็นคุณหมออ่ะมันคือเหมือนเป็นตัวเอกของเรื่องอ่ะแต่ดูรู้สึกนางจืดจางนางดูติดความเพเจียนพูดเบาๆพูดจางๆแต่ชอบริต้าปกติควีนที่ได้บทแมนบทต้องทำเสียงห้าวๆอ่ะส่วนใหญ่จะพังแต่คืออันเนี้ยโอ้โหเก่งจริงยอมแล้วคือนางอินคาแรคเตอร์ตลอดอ่ะสำเนียงไม่มีเปลี่ยนเลยใช่แล้วก็พูดถึงอินคาแรคเตอร์ไอตัวไทโนมิแบงค์ที่นางแบบว่านางเป็นโรคทางป๊อปป้าที่แบบเหมือนสะอึกอ่ะคือถ้าเกิดนางทำกันบ้านกับบทมากกว่านี้นางจะรู้ว่าแบบคำพูดไหนควรสะอึกเก็ตไหมอันนี้เพิ่งเหมือนสะอึกมาแค่ตามบทแล้วก็หายไปเลยใช่เอามึงไปบอกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมึงบอกว่าโรคนี้มันไม่หายนี่มันเป็นตลอดเวลาแล้วทำไมมึงสะอึกแค่5 ทีแล้วก็หายไปเลยมึงบอกแค่5 ทีใช่จบกันไปนะคะสำหรับ Maxi Challenge เราก็ได้เห็นทีมทั้ง2ทีมแล้วว่าเฮ้ยการแสดงของเขาออกมาเป็นยังไงจากนั้นกรรมการก็มาตัดสินกันจากทั้ง Maxi แล้วก็ Runway ด้วยสำหรับ Runway Look ในวันนี้ซึ่งมาในคอนเซปต์ Not my first time ไม่ใช่ครั้งแรกของฉันนะ ก็คือเป็นการนำเอาการแต่งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยมาทำใหม่ยกระดับใช่ยกระดับนะคะมารีคิวเอทก็คนแรกเลยคนแรกก็คือเลมอนมาไกลอยู่นะเพราะว่าชุดเดิมเป็นเหมือนกำมะหยี่เหมือนเอากำมะหยี่มาผูกเหมือนเอาผ้าม่านมาผูกเอาดีเป็นฟิลนั้นก็ครั้งแรกกันเนาะก็เหมือนทุกคนแหละเนาะที่แบบว่าแต่งหญิงครั้งแรกขึ้นรูปแต่ละคนปะแต่ตูนยังไม่เคยนี่ไม่เคยแต่ว่ามีตอนลบคิ้วเฉยแล้วถังตอนถังแต่งแรกครั้งแรกเป็นไงตอนถังแต่งครั้งแรกหรอจำได้ว่าตอนนั้นยังไม่มีตังค์ซื้อวีก็คือเอาเสื้อผ้าของแม่เป็นวีแล้วก็คลาสสิกมากคลาสสิกแล้วก็เครื่องสำอางแม่ก็จะมีแค่รองพื้นกับลิปแล้วก็ที่ปัดแก้มก็เอาที่ปัดแก้มถูตาแล้วก็แบบเอาลิปสติกมาทาแล้วก็แบบปัดแก้มอะไรจำได้ไม่เฮี้ยมากแล้วเบียร์ล่ะส่วนนี้ตอนแต่งหญิงครั้งแรกเนาะคือตอนอยู่ม.ปลายแล้วอะประมาณม.5 หรือม.6 ไม่รู้อะคือเป็นงานโรงเรียนเว้ยแล้วก็เลยขึ้นไปเต้นก็ไปกับเพื่อนๆนั่นแหละตอนนั้นแต่งเป็น Pussycat Dolls ชุดก็คือไปเช่าตรงสมัยก่อนแถวพาต้าข้างหลังพาต้ามีร้านเช่าชุดเยอะใช่ไหมก็ไปเช่ามาแบบว่าเสื้อตัวละ100รองเท้าคู่ละ100อะไรอย่างเงี้ยเช่ามาแต่งหน้าก็จำได้ก็ให้เพื่อนแต่งให้จำไม่มีรูปเลยด้วยอ่ะเป็นประวัติศาสตร์ที่สูญหายมาว่ากันเรื่องเลมอนเลมอนถังให้ดี
ดีเยี่ยมดีป่ะ สวยเนาะสวย ชอบ9.5 ชอบเคิร์ฟชอบทรง สวยมากแล้วเล่นกับผ้าได้แบบช่วยแบบเสริมลุคของตัวเองใช่คนที่สองนะคะริต้าแบคก้ามันเป็นคอนเซ็ปต์แบบทานตะวันแม้สำหรับถังแบบว่าชอบตรงที่ว่านางอินคาแรคเตอร์มากๆพรีเซนเทชันนางแบบดีมากๆอ่ะแบบว่าการแสดงออกมานู่นนี่นั่นอ่ะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องชุดอันนี้ให้แค่9 คะแนนก็พอชุดสวยแต่ว่าซิลูเอตก็ดีขอหักตรงช่วงไหล่เห็นไหมมันตันเพราะว่าอีกแล้วผมปล่อยผมใหญ่แล้วก็ไหล่ใหญ่อีกถ้าเกิดให้เป็นแบบโชว์ไหล่ตรงนี้สวยเลยเพราะว่าให้ดอกทานตะวันช่วยก็เลยครับคนต่อมานะคะไทโนมีแบงค์ส่วนตัวเราคือเราเห็นรูปชุด before ของนางเรานึกถึงแบบAngelina Jolie Tomb Raider อะไรอย่างเงี้ยคือมันไปโซนนั้นได้อยู่นะแบบว่าที่รัดตรงข้อเท้าเข็มขัดใส่ปืนเข็มขัดแทคติคอลนู่นนี่นั่นคือแบบถ้าไปเวนั้นอาจจะมีอะไรสนุกแบบให้มันเล่นได้มากกว่าแต่นี้นางเลือกไปทางแบบอะไรอ่ะนักรบครูเสดเหรอ คนต่อมานะคะเคียร่าในชุดสีทองคำสำหรับเราเนี่ยมองตัวเราอ่ะชอบชุดเก่ามากกว่าชุดใหม่ว่ะอาจจะเพราะด้วยความที่ทรงชุดใหม่อ่ะคือกระโปรงมันเหมือนตรงปลายมันฉีกออกจากกันอ่ะแต่ชุดเก่ามันเป็นกระโปรงแบบไม่รู้ว่าเรียกยังไงนะแต่ว่าคือกระโปรงชิ้นเดียวมันเป็นชิ้นเดียวอ่ะแล้วคือเราก็เลยมองว่ามันทำให้อันพาร์ทเก่าอ่ะเห็นส่วนทรงนางมากกว่านี้อันนี้นางก็เลยกลายเป็นท่อนไม้ลงมาคนต่อมานะคะ Anastasia Anakue กับคอนเซ็ปต์เป็น pageant queen ที่นางเคยไปประกวดมาเป็นครั้งแรกเรามองไม่ค่อยออกว่ามันรีเลทกันยังไง2ชุดนี้คือรูป before แน่นอนเป็นประกวด pageant queen ก็เลยมีมงกุฎมีสายสะพายมีความเป็นแบบประกวดนางงามชัดแต่พอ after ที่เอาออกมายกระดับแล้วมันเราไม่เห็นชุดนั้นในนี้เลยมันก็แค่เหมือนเอาสีก็ชุดเก่าขาวดำมันก็เอาขาวดำโอเคละน่าจะใช้ได้อย่างเงี้ยคนต่อมานะครับตัวเราไม่ชอบชุดนี้เลยเพราะว่ามันคือสวิมสูทอีกแล้วทุกชุดของนางตั้งแต่ที่เริ่มเป็น trans look มาหรืออะไรก็ตามคือสวิมสูทหมดเลยและไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากชุดเลยเว้ยแขนไม่มีตรงขาไม่มีถ้ามีแชปเพิ่มมาสักหน่อยหนึ่งที่ขานะหรือว่าแขนอาจจะมีแบบใส่แบบถุงมือหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเพิ่มอะไรแต่รู้สึกว่ามันน้อยไปสำหรับรันเวย์นะคนต่อมานะคะ Kind You poor unfortunate soul Absolutely สำหรับเราเนี่ยเราก็มองเหมือนกันว่าภาพก่อนหน้าสวยกว่าเยอะเลยแต่งหน้าสวยกว่าสีสวยกว่าและชุดก็ยังดูมีอะไรกว่านี้ดูเป็นชุดกาวเนาะเรามองว่าถ้าจะให้เป็นเออร์ซูล่าจริงๆเนี่ยถ้าจะยกระดับขึ้นมาทำกระโปรงให้เป็นปลาหมึกไปเลยเว้ยปลาหมึกใหญ่ๆไปเลยอันนั้นคือแบบเป็นหนวดออกมาแบบเหมือนฉลามไปเลยค่ายเนี่ยโดนคอมเมนต์อีกทีนึงที่กรรมการบอกว่าคือทั้งตัวนางทาสีม่วงก็จริงแต่พอหันหลังปุ๊บตรงคอเซ็ตของนางมันแหวกมันเห็นสีเนื้อข้างในมันไม่มีสีม่วงตรงนั้นด้วยก็งานไม่ละเอียดเนาะคนต่อมานะครับพริยังกาชอบความไม่แคร์จะช้าๆจากช้าๆก็กูจะกินแอร์ไทม์มึงจะทำไมโอเคคนนี้ถังให้10สิ่งที่ทำให้สะดุดตาเลยก็คือเห็นกระโปรงอันเก่าไหมที่มันจะมีสีขาวแล้วเห็นกระโปรงอันใหม่ไหมมันก็ยังใส่สีขาวตรงกลางนิดนึงมันยังคงแบบคอนเซ็ปต์เดิมแต่เอามายกระดับปรับซิลูเอตใหม่แล้วซึ่งแบบสวยมากคนต่อมานะคะ Scarlett Bobo ไอ้สักทีคือเราว่าชุดเก่ามันแย่เกินกว่าที่จะยกระดับได้เว้ย แรงมาก เผาทิ้ง เผาผีนางก็เลยทำเป็นชุดใหม่ขึ้นมาเลยซึ่งมันแทบจะไม่รีเลทกันเลยสักอย่างนึงด้วยความที่ชุดเก่ามันไม่พูดดีกว่าเราชอบพรีเซนเทชันของนางมากที่แบบว่าเล่นไฟเป็นแบบเป็นละครสัตว์เป็นอะไรอย่างนี้ไปเลยนะคนต่อมานะคะไอลอน่าเฟอร์ลี่รถถังคอมเมนต์ตัวเองเลยละกันเชิญอันนี้ให้แบบไม่ถึง5ให้แค่4
คือแบบมันเหมือนแค่เอาเหมือนเดิมมาปรับให้เป็นแค่กิตเตอร์อ่ะไม่มีอะไรใหม่เลยอ่ะ คนสุดท้ายนะคะของรันเวย์นี้ก็คือจิมโบปันใจประชาชี เรียกว่าลำเอียงไหม ลำเอียง ต้องยอมอ่ะต้องยอมจริงๆคนลุก คือชอบมากแบบ ปวดขี้เหรอคะ ลุกตรงไหนบ้างอ่ะ Look at me อันนี้ก็ดู Look at me คือนางเก็บละเอียดมากแต่ซอมบี้มันไม่ซอมบี้ใครๆก็ทำได้แต่คนที่ทำซอมบี้ได้ดีอ่ะมันไม่ใช่ทุกคน ใช่ คือลุคที่มันเละอ่ะมันต้องใช้ฝีมืออ่ะที่จะให้มันเละแล้วสวยโอเคนะคะ กรรมการก็ตัดสินออกมาแล้วว่า คนที่ชนะในการแข่งครั้งนี้ก็คือเลมอนเห็นด้วยไหมกับการตัดสินครั้งนี้อาตูนก่อนก็โอเคนะเพราะว่า acting นางแบบนางเด่นที่สุดในทีมจริงๆแล้วก็รันเวย์ลุคนางก็ polish มากสำหรับถังก็เห็นด้วยเพราะว่าพอเอาควีนทั้ง11คนมายืนนะกลายเป็นลุคนางเด่นที่สุดเลยแล้วก็ดูสะอาดตาที่สุดแล้วก็ฝีมือในการแสดงของนางก็ปล่อยของได้เต็มที่จริงๆก็เห็นด้วยแล้วก็เห็นด้วยเหมือนกันที่เลมอนน่าชนะแต่อีกคนหนึ่งที่เราว่าสูสีคือวิต้านะแต่วิต้ากลับไม่ติดท็อปด้วยซ้ำไปกลายไปอยู่เซฟแล้วก็เลยค่อนข้างงงนิดนึงตรงนั้น ก็แอบเสียดายที่นางไม่ติดท็อปอ่ะคืออาจจะเป็นไปได้ที่ลุคของนางที่ชุดรันเวย์ของนางมันไปตัดคะแนนชาเลนจ์ของนางเพราะแบบชุดนางดูไม่มีอะไรเป็นไปได้ต่อมาก็จะเป็น bottom 2 นะคะที่ต้องมาลิปซิงกันก็คือมี Tainomi Banks กับไทยเพลงที่ต้องมาลิปซิงก็คือเพลง If You Could Read My Mind คนที่ได้อยู่ต่อก็คือ Tainomi Banks ดีด้วยแล้วคานก็ต้อง Sashay Away แค่รู้ว่า2คนนี้ต้องมาลิปซิงกันเราก็รู้แล้วแหละว่าคานต้องกลับ เพราะว่า Tainomi เป็นแดนเซอร์อยู่แล้วแล้วคือคานจะเอาอะไรไปสู้วะแต่ถามว่านางแสดงออกมาได้ดีไหมก็โอเคไม่ได้แย่ออกมาก็ดูดีแต่ว่ามันจะสู้ยังไงกับตัวแม่ขนาดนั้นอ่ะนี่เป็นแดนเซอร์ขนาดนั้นอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ใครก็ต้องหลุดก็ถือว่าซวยอ่ะใครที่ต้องมาเจอกับไทโนมีกันนะแต่ชมนางหน่อยละกันก่อนนางไป ก็ถังกับชอบการแสดงลิปซิงค์ของคายมากๆเลยรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าพูดง่ายๆคือลมหายใจเฮือกสุดท้ายของนางก็แบบรู้แล้วว่ากูต้องไปก็เนี่ยแหละเฮือกสุดท้ายของชีวิตกูจะแสดงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไม่ชอบไทโนมิตรงที่แบบทุกอย่างเป็นจังหวะไปหมดเลยอะคือเพลงมันอิโมชันแนลมากอะแล้วแบบอยู่ดีลงไปแบบตรงไปโวกอะแล้วแบบทุกอย่างคือสเต็ปเซตทุกอย่างถูกเซตไว้หมดแล้วเลยกลายเป็นแบบไม่ชอบแต่สิ่งที่ทำให้นางอยู่ได้ก็คือนั่นแหละฝีมือได้กลิ่นอะไรไหมกลิ่นอะไรคะ Burn Tuck วันนี้เราก็แตบจนแบบว่าส่งกลิ่นเหม็นกลิ่นไหม้ไฟลุกโอ้ my god เราถึงเวลาต้องมาดับร้อนกันหน่อย ก็เหมือนเดิมจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือถ้าอยากมีอะไรพูดคุยกับเราก็คอมเมนต์ที่ข้างล่างเลย And for international fans thank you for talking with us That's all. Bye.